ปูใหญ่ยังสันได้ลำโพงมันกินโดยเป็นตรังจริงจังแล้วนี่คือเดี๋ยวบางทีเอาให้ยืดตรงอยู่มาตกนะบางทีนี่เราสะอาดดีแต่เรานี่ยังดูเป็นคล้ายตัวยืนตะการปูโยมมาหลังเริ่มเลยยืนใช้แล้วจะเติมโจยกันบดนี้จะถือเร่งจอปอหอมอะไรเล่นจนสุดเลยรัวนี่คือสัตว์โก้จังเลยค่ะอันค้าเรียนแบบเคยดูอันเต้อีกทีโอเคไม่ได้เยอะจะโชว์เอาเลยយើងសាច់គោយើងមិនបាច់ត្រូវឲ្យឆ្អិនពេកខ្លាំងពេកចាបើសាច់ជ្រូកយើងអាចឆ្អិនជាងនេះទៅចាថ្ងៃក្រោយខ្ញុំនឹងឆាគ្នាជាមួយសាច់ជ្រូកនេះប៉ុណ្ណឹងអូខេហើយឆាគ្នាអត់ទេចាបងដាក់នេះហើយโอเคโอเคค่ะ